บ้างนะแต่พวกโกรธเจ้าโดนเยรำดำเฮ้จังใส่เลยกำลังชวนใส่ไทยอ่ะดอกตรอกที่ออกจากไตเจสตูไอคิเทอร์ตึกปั้นไงหรอมือเตยโอเคน้อยแล้วกรกที่ต้องมาโชว์เราจะมาดูโจเกียร์ตัวที่สามคือปัจจัยโกกรุยโกกรุย nè จะน่วงได้ trai nè ปลาไม่แต่เราเลยเต้ nè ở phong chú จังงมคลางเป็นตะเกียบปอดอ่ะ còn bà lan bà lên tay ồ ใบมันกลับบ้านใครนี่แหละนี่ใครเหรอเอาเป็นจะกินผักอ่ะจะงม lại ra bài đâu cái chọc mơ từ sạp hai dương chọc mơ đã chân hà ai nggak kayak dulu gue itu enggak siapa nak kau udah mau dia mah bikin makan tuh gì nè này tên này
ตัวมาให้หนักเธอเราไปประจานเช่นกันตุ้งทางผู้ใดตุ้งทางผู้ใดตุ้งผู้ใดตุ้งผู้ใดตุ้งโอ้มาดูเจ้ามา Mẹ mau đi lo con tự đặt mẹ luôn rồi. โอ้คือไม่คือจะจะไปชมกันนี่ ทำไปนอนเขาคงไม่ยังไม่บุญทำอะไรก็ไม่ใช่อะไร Mình sẽ đi lên. ไหนนะ คุณมาก หอมเราเกลือ ได้ไหม Để tôi mua đi ra bỏ ai nào. ไป หมูจุดจับจุดจับ ถูกบ้านของมันกับไอ้ตัวปีศาจน้อง บาดบาดมันอยู่ก็ได้ก่อน Bà mua tôi sắp về. Rồi lâu. Đây này. Học trang đi thôi quan trọng này. ก็จะเล่นสั้นกัน ไม่จน ต่อฮอตเตอร์บอก โอ้โห คืออะไร เตะโชคแต่ละ จุดชุดไอ้ยังไง จำติ๊กกันจำติ๊ก Học bậc mười con. ห่อเงอะ Học bậc Không phải mười là không. con. Học bậc mười ống con. เพื่อนมาลง หนักไม่เอา นี่มันตอนมันก็ตอนตีชาในเรื่องดอยได้แค่นั้นเนี่ยย่างเขา เดี๋ยวชี้เสีย อืม แน่เดี๋ยวตัดแน่ พยายามตัดทองอย่างแต่จะยำ Nhưng จืด con ได้ nó có xài. สะตัวสะมือมา ชาอาชุกคนย่ำไหม เอาห้า ฮะ Con không thế. ลอง ตัดจำปง เจอ หมด เมื่อหลับย่ำไป แพ้ต้นชั่วมาไหนนึกดัง ยำเจอเมื่อหลับ นั่นเรื่องมอนต้องขึ้นไปด้อยอย่างนั้นจุ๊บ ไอ้ดอดย่ำไว้เนี่ยตึกคนใดกองสระสไลด์กราวได้ยังไง เดียวเธอจึงจุดจึงเมื่อเอาเบียร์ มาแค่ไอ้รูปมอนพิเศษนะใบเซ่น้องเนี่ยพิเศษ ที่งานมันเจอมัน Bạn. Mẹ con kia cái bài ngón. ไหนเจอเงินอะไรสอง